สนุกมากๆเลยค่ะเพราะว่าได้ทดลองใช้กับโปรแกรมอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เราได้ลองใช้กล้องตัว EOS Rจริงๆแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้ค่ะกลับไปใช้ต่อได้เลยค่อนข้างประทับใจนะครับโดยเฉพาะในส่วนของเนื้อหาในส่วนของวิทยากรค่อนข้างมีความรู้ที่แน่น EOS R กับ Ronin SC ผมว่าเป็นอะไรที่จับคู่กันแล้วค่อนข้างจะลงตัวนะครับรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับงานเวิร์กช็อปวันนี้มีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะคะแล้วก็สามารถนำงานที่เวิร์กช็อปวันนี้เนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยทั้งการขายภาพทั้งการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะแล้วก็การใช้โปรแกรมด้วยค่ะ